แมวน้อยทะลุมิติตอนที่2046ไม่มีใครทำสำเร็จเลยข้าอยากได้ยาเม็ดอมตะขั้นพิเศษประมาณ200เม็ดน้ำเต้าตงฉู่ตอบยาเม็ดอมตะขั้นพิเศษ200เม็ดหรือจางเซียนเลิกคิ้วเขาประเมินความต้องการของน้ำเต้าตงฉู่ต่ำไปอีกแล้วขนาดเมืองใหญ่อย่างเมืองอู่ไห่ยังขายยาเม็ดอมตะขั้นพิเศษได้ทีละ20เม็ดเท่านั้นแต่แกกำลังบอกข้าว่าอยากได้200เม็ดแกคิดว่าข้าจะมีปัญญาหายาเม็ดอมตะขั้นพิเศษมากมายขนาดนั้นจากที่ไหนมาให้รึหากเป็นอย่างนี้ต่อไปเราก็มีแต่จะเป็นหนี้บุญคุณต่อปรมาจารย์ขงมากขึ้นอีกจางเซียนนวดหว่างคิ้วอย่างจนปัญญาพละกำลังของน้ำเต้าตงฉู่เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะถึงอย่างไรมันก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าจะเป็นกำลังเสริมอันล้ำค่าหากสามารถทำลายฉนวนที่ปิดกั้นตัวเองได้ในเมื่อปรมาจารย์ของมอบตราสัญลักษณ์ให้จางเซียนและอนุญาตให้เขาเสาะหาทรัพยากรเพื่อการฝึกฝนวรยุทธ์ได้ตามต้องการแล้วเขาจะนำทรัพยากรจากหอนิรันดร์มาใช้มากแค่ไหนก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ยาเม็ดอมตะขั้นสูงสุดอาจหายากแต่ขอแค่เขาต้องการหอนิรันดร์ก็จะต้องรวบรวมมาจนได้เพียงแต่อาจจะยุ่งยากสักหน่อยเท่านั้นเขาคิดว่าหอนานาอสูรน่าจะมีหอนิรันดร์ในพื้นที่เป็นของตัวเองเหมือนสำนักดาบเมฆเหินซึ่งตราสัญลักษณ์ที่ปรมาจารย์คงมอบให้คงใช้ไม่ได้กับที่นี่ดูเหมือนเขาจะต้องแวะเมืองใหญ่สักเมืองหนึ่งหลังจากที่ออกจากหอนานาอสูรแล้วมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำเราจะต้องออกเดินทางโดยเร็วที่สุดหลังจากได้อ่านหนังสือทั้งหมดที่นี่จางเซียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ขณะที่จางเซียนกำลังซักไซน้ำเต้าตงฉู่ผู้อาวุโสเลี้ยวกับพรรคพวกก็มาถึงสภาผู้อาวุโสของหอนานาอสูรหัวหน้าฉิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาคือชายวัยกลางคนผู้หนึ่งซึ่งดูเหมือนอายุ40ต้นๆแม้จะดูยังหนุ่มแต่ก็แผ่รังสีของความร่วงโรยออกมาบ่งบอกถึงการใช้ชีวิตมายาวนานแก่นอสูรของอสูรยาววัยนิรันดร์ทำให้เขารักษารูปลักษณ์อ่อนวัยของตัวเองไว้ได้แต่แท้ที่จริงแล้วร่างกายของเขาซื่อตรงกว่าที่เห็นด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสที่สั่งสมมาตลอดระยะเวลาหลายปีข้าคงมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง5 ปีเท่านั้นหัวหน้าฉิงถอนหายใจเฮือกใหญ่จากนั้นเขาก็หันไปตั้งคำถามกับผู้อาวุโสเลี้ยวและคนอื่นๆเป็นอย่างไรบ้างผลออกมาหรือยังใครชนะหยวนโจหรือหลิวรันรึหยวนโจคือผู้อาวุโสที่มีลูกมังกรทะเลเหนือแต่ถูกหมาจิ้งจอกหูขาวปั่นหัวจนแผนการล้มเหลวขณะที่หลิวรันคือผู้อาวุโสที่ถูกอสูรอมตะทั้ง3ร่วมมือกันสังหารถ้าไม่ใช่เพราะอายุขัยของเขาใกล้สิ้นสุดเต็มที่เขาคงไม่รีบร้อนหาผู้สืบทอดจนถึงขนาดต้องใช้การทดสอบที่เสี่ยงอันตรายหัวหน้าฉิงไม่มีใครทำสำเร็จเลยผู้อาวุโสเลี้ยวรีบอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นักรบพเนจรคนหนึ่งที่ชื่อเจิ้งหยางทำให้มังกรอสรพิษนกฟีนิกซ์ไฟ9 หัวและเสือเขี้ยวดาบ7 หางยอมจำนนได้ภายในเวลาเพียง2 นาทีขณะที่ตัวเขาเป็นแค่นักรบอมตะตัวจริงสวงสวรรค์เท่านั้นหัวหน้าฉิงงงงันกับสิ่งที่ได้ฟังใช่ผู้อาวุโสเลี้ยวตอบพร้อมกับพยักหน้าผู้อาวุโสหยวนกับผู้อาวุโสหลิวต่างก็ลงมือด้วยตัวเองพวกเราติดตามไปเพื่อช่วยเหลือทั้งคู่แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ถ้าข่าวนี้รั่วไหลออกไปชื่อเสียงของหอนานาอสูรจะต้องเสื่อมเสียยับเยินแน่ข้าจึงเชิญเจิ้งหยางให้กลับมาที่หอนานาอสูรของเราข้าคิดว่าหากเรายอมรับเขาเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสไม่เพียงแต่ชื่อเสียงของพวกเราจะไม่ด่างพร้อยยังจะนำเกียรติยศยิ่งใหญ่มาสู่หอนานาอสูรด้วยข้าเข้าใจว่าเจ้าหมายความว่าอย่างไรหัวหน้าฉิงพยักหน้าเขาลุกขึ้นยืนและกวาดสายตาไปรอบห้องอายุขัยของข้าใกล้สิ้นสุดเต็มที่แล้วหอนานาอสูรอยู่ในสภาพอ่อนแอเมื่อเปรียบเทียบกับ5 สำนักที่เหลือเราต้องการผู้นำที่เป็นคนหนุ่มทรงพลังเพื่อนำพามันให้ก้าวหน้าต่อไปถ้าเจิ้งหยางเก่งกาจไร้เทียมทานอย่างที่เจ้าพูดจริงๆข้าก็ไม่คัดค้านการจะแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของข้าเมื่อเร็วๆนี้สำนักดาบเมฆเหินประกาศว่าฮานเจี้ยนชิวก้าวลงจากตำแหน่งเจ้าสำนักและมอบตำแหน่งของเขาให้ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อจางเซียนขอแค่มีตัวเลือกที่เหมาะสมข้าก็พร้อมสละตำแหน่งเช่นกันแต่คงต้องขอทดสอบเขาก่อน
หัวหน้าฉิงท่านเกรงว่าเขาอาจมาจากหอเทพเจ้าหรือผู้อาวุโสเลี้ยวตั้งคำถามหอเทพเจ้าวางอำนาจบาดใหญ่ในทวีปที่ถูกลืมมาตลอดเลือกที่จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการรบราทางการเมืองและความขัดแย้งต่างๆหากไม่ได้เป็นการล้ำเส้นของพวกเขาแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเมื่อไม่นานมานี้หอเทพเจ้าแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าอยากบงการ6 สำนักใหญ่ข้าคิดว่าพวกเราระแวดระวังไว้ก่อนย่อมดีกว่าหัวหน้าฉิงตอบข้าเข้าใจแล้วท่านคิดจะทดสอบเขาอย่างไรผู้อาวุโสเลี้ยวถามต่อพาเขาไปที่โดมนานาอสูรเพื่อพบบรรพบุรุษเก่าแก่บรรพบุรุษเก่าแก่มีสัมผัสที่ไวมากต่อคนของหอเทพเจ้าน่าจะดูออกทันทีหัวหน้าฉิงพยักหน้ารับทราบข้าจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ผู้อาวุโสเลี้ยวรับคำบรรพบุรุษเก่าแก่ที่หัวหน้าฉิงพูดถึงคืออสูรเพลิงนรกสีน้ำเงินมันเป็นอสูรของหัวหน้าหอนานาอสูรคนที่17ตัวมันไม่ได้ใกล้เคียงกับการเป็นอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของหอนานาอสูรแต่ขึ้นชื่อว่ามีสัมผัสทางจิตวิญญาณที่ไม่มีใครเทียบชั้นได้คนจากหอเทพเจ้ามักแผ่รังสีที่ทำให้อสูรเพลิงนรกสีน้ำเงินดูออกในทันทีขอแค่เขาไม่ได้มาจากหอเทพเจ้าความสามารถในการฝึกอสูรของเขาก็เพียงพอจะทำให้เขารับตำแหน่งหัวหน้าหอนานาอสูรคนต่อไปได้แล้วทันทีที่เขาสำเร็จวรยุทธ์ระดับอมตะขั้นสูงสวงสวรรค์ก็จะให้อสูรที่แข็งแกร่งกว่านี้ยอมจำนนได้เมื่อถึงเวลานั้นหอนานาอสูรของเราจะไม่ต้องกังวลกับเงามืดทะมึนของพวกสำนักดาบเมฆเหินอีกต่อไปคราวหน้าเมื่อข้าพบฮานเจี้ยนชิวข้าจะเชิดหน้าบอกเขาว่าหอนานาอสูรของเราก็มีผู้ปราดเปรื่องอยู่มากมายเช่นกันหัวหน้าฉิงกำหมัดแน่นผู้อาวุโสเลี้ยวพยักหน้ารับเขากล่าวอำลาและออกจากห้อง2 ชั่วโมงต่อมาก็กลับมาอีกครั้งด้วยสีหน้าที่บ่งบอกความสับสนเป็นอย่างไรบ้างหัวหน้าฉิงตั้งคำถามข้าทำตามคำสั่งของท่านและพาเจิ้งหยางไปที่โดมนานาอสูรแล้วแต่ว่าขณะที่ผู้อาวุโสเลี้ยวหวนนึกถึงสิ่งที่เพิ่งเห็นก็ได้แต่กระพริบตาปริบๆว่าอย่างไรละบรรพบุรุษเก่าแก่บอกว่าเขามาจากหอเทพเจ้าหรือพูดตามตรงนะข้าไม่รู้จริงๆบรรพบุรุษเก่าแก่สร้างความวุ่นวายขนาดใหญ่ด้วยการอยากยอมรับเจิ้งหยางเป็นเจ้านายพวกเราต้องลากมันออกไปเพื่อยับยั้งไม่ให้มันทำแบบนั้นผู้อาวุโสเลี้ยวตอบอย่างกระอักกระอ่วนบรรพบุรุษเก่าแก่อยากยอมรับเขาเป็นเจ้านายหรือหัวหน้าฉิงถึงกับผงะไม่ใช่แค่นั้นนะสิอย่างที่ท่านรู้โดมนานาอสูรคือสถานที่ที่อสูรส่วนใหญ่ในหอนานาอสูรของเราพำนักอยู่หลังจากที่เจิ้งหยางเข้าไปได้เพียงครู่เดียวก็มีอสูรนักปราชญ์กว่า300ตัวและอสูรอมตะอีก12ตัวที่แสดงความจำนงอยากยอมรับเขาเป็นเจ้านายเรื่องนี้ทำให้เกิดความวุ่นวายขนาดหนักและผู้อาวุโสหลายคนก็ไม่พอใจผู้อาวุโสเลี้ยวรายงานขณะกุมขมับอย่างจนปัญญาอสูรพวกนั้นอยากยอมรับเขาเป็นเจ้านายหรือเกิดอะไรขึ้นน่ะข้าแค่บอกให้เจ้าพาเขาไปโดมนานาอสูรไม่ใช่หรือทำไมเหล่าอสูรถึงแสดงอาการแบบนั้นหัวหน้าฉิงงุนงงกับสิ่งที่ได้ยินมันควรจะเป็นแค่การยืนยันตัวตนอย่างง่ายๆแล้วในระยะเวลาอันสั้นเพียง2 ชั่วโมงเกิดความวุ่นวายขนาดใหญ่แบบนั้นเชียวหรือเหตุผลที่หอนานาอสูรก้าวขึ้นมาเป็น1 ใน 6สำนักใหญ่ได้ก็เพราะเหล่าผู้อาวุโส10 สายตรงขั้นสูงสุดและ10 สายตรงฝ่ายในทุกคนล้วนมีอสูรเป็นของตัวเองด้วยความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างนักฝึกอสูรกับอสูรของพวกเขาจึงเกิดเป็นความเหนือกว่าอย่างชัดเจนหากเปรียบเทียบกับนักรบที่มีวรยุทธ์ระดับเดียวกันถ้าเหล่าอสูรที่นี่พร้อมใจกันยอมจำนนให้คนเพียงคนเดียวรากฐานอันแข็งแกร่งที่ทำให้หอนานาอสูรตั้งอยู่ได้อย่างทุกวันนี้มีพังทลายหรือเรื่องแบบนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ตอนที่บรรพบุรุษเก่าแก่ได้รู้ว่าเจิ้งหยางทำให้มังกรอสรพิษและอสูรอมตะตัวอื่นๆยอมจำนนได้ภายในเวลาเพียง2 นาทีเขาก็คำรามใส่เพราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กและสั่งการให้เหล่าอสูรนักปราชญ์กับอสูรอมตะที่อยู่ในบริเวณนั้นตีวงล้อมเจิ้งหยางไว้เพื่อสั่งสอนบทเรียนข้ารีบเข้าไปยับยั้งพวกมันแต่พละกำลังของข้าก็มีจำกัดหลังจากนั้นยังไม่ทันที่ข้าจะรู้ตัวสถานการณ์ก็พลิกผันจนกลายเป็นแบบนี้เมื่อหวนนึกถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นผู้อาวุโสเลี้ยวแทบปล่อยโฮไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากยับยั้งความวุ่นวายต่างๆแต่เขาจะทำอะไรได้
ในเมื่ออีกฝ่ายคือบรรพบุรุษเก่าแก่กับอสูรหลายร้อยตัวซึ่งอย่างคนนั้นเป็นยิ่งกว่าปีศาจทั้งที่เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้มากมายพร้อมกันในคราวเดียวก็กำราบพวกมันทุกตัวได้ภายในเวลาไม่ถึง3 นาทีและนั่นยังไม่จบหากเจิ้งหยางเป็นนักรบผู้ทรงพลังก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่กลับกลายเป็นว่าอสูรทุกตัวที่เขาซ้อมมันมีทีท่าประจบประแจงเขาราวกับสุนัขผู้จงรักภักดียืนกรานว่าจะยอมรับเขาเป็นเจ้านายของพวกมันให้ได้แม้แต่บรรพบุรุษเก่าแก่ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นนั่นคืออสูรที่ถูกทำให้ยอมจำนนโดยบรรพบุรุษก่อนหน้าพวกเขาหลายชั่วคนถ้าบรรพบุรุษเก่าแก่ยอมรับเจิ้งหยางเป็นเจ้านายแล้วลำดับอาวุโสของพวกเขาจะเหลืออะไรกลับกลายเป็นว่าพวกเขาคือศิษย์หลานของหลานของหลานของหลานไปในทันทีเขารับไม่ได้หากต้องเปลี่ยนคำเรียกขานอีกฝ่ายจากน้องเจิ้งมาเป็นบรรพบุรุษเก่าแก่เจิ้งอย่างปุบปับแบบนี้หัวหน้าฉิงก็นึกไม่ถึงว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายภายในเวลาเพียง2 ชั่วโมงเขาสูดหายใจลึกจากนั้นก็สั่งการด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดพาข้าไปพบเขาข้าอยากเจอเขาตัวเป็นๆวุ่นวายอะไรอย่างนี้จางเซียนมองดูอสูรกลุ่มใหญ่ที่ออกันอยู่ตรงหน้าเขาด้วยสีหน้างุนงงสับสนเมื่อครู่นี้ผู้อาวุโสเลี้ยวพาเขามาที่โดมนานาอสูรแต่หลังจากมาถึงได้ไม่นานก็ถูกอสูรเหล่านี้โจมตีเพื่อปกป้องตัวเองเขาต้องตอบโต้ด้วยการเล่นงานพวกมันแต่หลังจากนั้นยังไม่ทันที่จะรู้ตัวทุกตัวก็ยอมจำนนให้เขาแล้วการถ่อมเนื้อถ่อมตัวนี่มันยากจริงๆแต่พูดก็พูดเถอะเรื่องที่ค้างคาใจเขาในเวลานี้ก็คือเขายังไม่รู้ว่าผู้อาวุโสเลี้ยวคิดจะทำอะไรอีกฝ่ายพาเขามาที่นี่เพื่อให้จัดการให้อสูรพวกนี้ยอมจำนนหรือแต่เขาก็ทำให้มังกรอสรพิษกับอสูรอมตะตัวอื่นๆยอมจำนนไปแล้วเขาไม่ต้องการอสูรอ่อนแอพวกนี้หรอกตอนที่2047รอก่อนพวกเจ้าน่าแยกย้ายเถอะข้ามีอสูรของข้าแล้วไม่คิดจะรับอสูรตัวไหนอีกหากเขารับอสูรพวกนี้ไว้คงต้องยกขโยงไปไหนมาไหนเป็นกองทัพแล้วจะทำอะไรแบบเงียบๆได้อย่างไรหอเทพเจ้าจะต้องมาถึงหน้าประตูตั้งแต่เขายังไม่ทันได้ไปไหนถ้าเจ้าไม่อยากรับพวกมันอย่างน้อยที่สุดก็ควรรับข้าวรยุทธ์ของข้าเข้าถึงระดับอมตะขั้นสูงแล้วแม้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของข้าจะเทียบชั้นไม่ได้กับมังกรอสรพิษและพรรคพวกของมันแต่ข้าก็มีสัมผัสทางจิตวิญญาณที่ไวเป็นพิเศษมาแต่กำเนิดข้าจับสัญญาณอันตรายได้อย่างรวดเร็วและสามารถเตือนเจ้าล่วงหน้าได้อสูรเพลิงนรกสีน้ำเงินพูดยิ้มขณะขยับเข้าใกล้จางเซียนคิดหนักก็จริงอย่างที่อีกฝ่ายบอกแม้วรยุทธ์ของมันจะเป็นแค่อมตะขั้นสูงระดับล่างแต่สัมผัสของมันเฉียบคมอย่างเหลือเชื่อมันสามารถเคลื่อนไหวล่วงหน้าเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของเขาได้ถือเป็นพันธมิตรผู้ล้ำค่าเลยทีเดียวก็ได้ข้าจะรับเจ้าเป็นอสูรของข้าจางเซียนพยักหน้าขณะที่เขากำลังจะทำสัญญาผูกมัดจิตวิญญาณชายวัยกลางคนก็พรวดพราดเข้ามาในห้องแล้วตะโกนน้องเจิ้งรอก่อนจางเซียนหันกลับไปที่ตามหลังชายวัยกลางคนมาคือผู้อาวุโสเลี้ยวเขารีบแนะนำน้องเจิ้งนี่คือหัวหน้าฉิงหยวนหัวหน้าหอนานาอสูรจางเซียนพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นก็ประสานมือและกล่าวทักทายคารวะหัวหน้าฉิงน้องเจิ้งไม่ต้องมีพิธีรีตองกับข้าหรอกหัวหน้าฉิงตอบยิ้มข้ารับรู้วีรกรรมของเจ้าจากผู้อาวุโสเลี้ยวแล้วและยำเกรงในทักษะการฝึกอสูรของเจ้ามากในฐานะหัวหน้าหอนานาอสูรในทวีปที่ถูกลืมมีน้อยคนเต็มที่ที่สามารถแข่งขันกับเขาในแง่ของทักษะการฝึกอสูรได้เขาคิดว่าตัวเองคือสุดยอดในด้านนี้แต่เมื่อได้เห็นชายวัยกลางคนที่อยู่ตรงหน้าก็รู้ทันทีว่าหนทางของเขายังอีกยาวไกลความภาคภูมิใจในทักษะการฝึกอสูรของเขาเทียบอะไรไม่ได้เลยกับชายวัยกลางคนผู้นี้ไม่ควรค่าแม้แต่จะพูดถึงตอนแรกเขาคิดว่าผู้อาวุโสเลี้ยวออกจะพูดจาเกินจริงไปสักหน่อยแต่เมื่อได้เห็นภาพนี้กับตาก็รู้แล้วว่าเขาประเมินความเก่งกาจของเจิ้งหยางคนนี้ต่ำไปอสูรหลายร้อยตัวยอมจำนนอย่างพร้อมเรียงกันให้คนเพียงคนเดียวแม้แต่ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของหอนานาอสูรก็ไม่เคยมีใครสร้างวีรกรรมระดับนี้ได้มาก่อนการฝึกอสูรน่ะไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เห็นหรอกจางเซียนตั้งข้อสังเกตเป็นความยินดีของข้าที่ได้ฟังถ้อยคำแห่งภูมิปัญญาของน้องเจิ้งหัวหน้าฉิงประสานมือและตอบรับ
ก็เหมือนมนุษย์นั่นแหละเหล่าอสูรมีศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในตัวเองพวกมันควรได้รับการปฏิบัติแบบเดียวกันจางเซียนพูดช้าๆหากเขากล่าวว่าตัวเขาคือนักฝึกอสูรผู้เป็นอันดับ2ในทวีปแห่งปรมาจารย์ก็จะไม่มีใครกล้าอวดอ้างว่าตัวเองคืออันดับ1เว้นเสียแต่อยากถูกซ้อมจนตายเห็นทั้งคู่สนใจฟังคำบรรยายของเขาสัญชาตญาณความเป็นครูบาอาจารย์ของจางเซียนก็ลุกโชนยังไม่ทันจะรู้ตัวเขาก็เริ่มสั่งสอนทั้งคู่หลังจากฟังคำบรรยายของจางเซียนได้ครู่หนึ่งในตาของหัวหน้าฉิงก็เปล่งประกายของความทึ่งออกมาเขาศึกษาวิถีทางของการฝึกอสูรมานานหลายปีแล้วและไม่เคยคิดว่าศาสตร์นี้จะถูกตีความออกมาในรูปแบบที่เห็นได้ราวกับเป็นการเปิดโลกใหม่ให้เขาความเข้าใจในการฝึกอสูรของเขาก้าวขึ้นไปอีกขั้นครู่ต่อมาผู้อาวุโสเลี้ยวก็อดไม่ได้ที่จะส่งโทรจิตหาหัวหน้าฉิงท่านคิดว่าเจิ้งหยางคนนี้มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้เป็นหัวหน้าหอนานาอสูรคนต่อไปไหมได้แน่นอนหัวหน้าฉิงตอบอย่างตื่นเต้นข้อเท็จจริงที่ว่าบรรพบุรุษเก่าแก่เต็มใจรับเจิ้งหยางคนนี้เป็นเจ้านายก็บอกชัดแล้วว่าอีกฝ่ายไม่ได้มาจากหอเทพเจ้ายิ่งไปกว่านั้นเขายังได้แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาเกี่ยวกับการฝึกอสูรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งหากภูมิปัญญาของเขาได้รับการรวบรวมและถูกถ่ายทอดไปยังศิษย์สายตรงรุ่นหลังนักฝึกอสูรรุ่นต่อไปของหอนานาอสูรจะมีความเก่งกาจเพิ่มขึ้นอีกมากด้วยเหตุนี้จึงไม่มีข้อสงสัยเลยว่าชายวัยกลางคนผู้นี้คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดที่จะสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าหอนานาอสูรคนต่อไปเมื่อคิดได้หัวหน้าฉิงมองชายวัยกลางคนที่อยู่ตรงหน้าอีกครั้งและถามด้วยเสียงสั่นๆน้องเจิ้งเจ้าสนใจจะรับตำแหน่งหัวหน้าและดูแลหอนานาอสูรของพวกเราไหมท่านอยากให้ข้ารับตำแหน่งหัวหน้าหรือจางเซียนถึงกับผงะเราเพิ่งมาถึงที่นี่ได้เพียง2 ชั่วโมงแต่หัวหน้าหอนานาอสูรคนปัจจุบันกำลังถามเราว่าอยากรับตำแหน่งของเขาหรือไม่สำนักต่างๆในมิติเบื้องบนขาดแคลนผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำถึงขนาดนี้เชียวหรือเมื่อตอนอยู่ที่สำนักดาบเมฆเหินจางเซียนไต่เต้าขึ้นมาอย่างช้าๆเริ่มจากการเล่นงานศิษย์สายตรงฝ่ายในก่อนจะขยับไปศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดจากนั้นก็เป็นเหล่าผู้อาวุโสปิดท้ายที่เจ้าสำนักแม้จะดำเนินตามคันลองคลองธรรมของศิลปะเพลงดาบแต่เขาก็ได้มาเพียงแค่ตำแหน่งผู้สืบทอดผู้มีศักยภาพเท่านั้นแทนที่จะเป็นตำแหน่งเจ้าสำนักส่วนทางนี้เขาเพิ่งมาถึงหอนานาอสูรได้เพียง2 ชั่วโมงเท่านั้นยังไม่ทันจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้รับการยื่นข้อเสนอให้เป็นหัวหน้าหอนานาอสูรคนต่อไปแล้วนี่คือการกลั่นแกล้งรูปแบบใหม่ที่บรรดานักรบในทวีปที่ถูกลืมใช้แกล้งกันหรือเปล่าที่นี่คือ1 ใน 6สำนักใหญ่นะมันคือการคัดเลือกหัวหน้าไม่ใช่การปรุงกะหล่ำปลีเป็นอาหารเย็นหรือว่าหัวหน้าฉิงคนนี้มีความเจ็บช้ำน้ำใจบางอย่างกับหอนานาอสูรจึงอยากทำลายที่นี่ให้สิ้นซากด้วยน้ำมือของตัวเองหรือไม่อย่างนั้นเขาคงเข้าใจได้เพียงอย่างเดียวว่าคนพวกนี้คือคนโง่ที่กล้าไว้ใจให้คนนอกมาเป็นผู้นำถ้าไม่ใช่เพราะข้อเท็จจริงที่จางเซียนได้เห็นแล้วว่าหอนานาอสูรใหญ่โตโออาแค่ไหนเขาคงคิดว่ามาถึงสำนักงานใหญ่ของบริษัทขายตรงที่ไหนสักแห่งใช่หัวหน้าฉิงพยักหน้าอย่างหนักแน่นขณะมองจางเซียนด้วยสายตาที่บ่งบอกความจริงจังหลังจากได้พบเจิ้งหยางเขาก็แน่ใจแล้วว่าไม่มีใครเหมาะสมกับการเป็นหัวหน้าหอนานาอสูรมากไปกว่าชายผู้นี้องค์กรที่ใหญ่โตอย่างหอนานาอสูรมีกระบวนการการบริหารของตัวเองอยู่แล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่หัวหน้าจะต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับภารกิจประจำวันเหล่าผู้อาวุโสที่เชี่ยวชาญเป็นพิเศษเป็นผู้ทำหน้าที่รับมือเรื่องเหล่านั้นซึ่งหากเป็นเรื่องใหญ่ๆก็มีสภาผู้อาวุโสคอยจัดการหน่วยงานนี้ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อตัดสินใจเรื่องยุทธวิธีดำเนินการต่างๆหากจะพูดให้สั้นลงตำแหน่งหัวหน้าหอนานาอสูรก็เหมือนหุ่นเชิดตัวหนึ่งที่มีชีวิตหัวหน้าหอนานาอสูรทำหน้าที่รวบรวมทั้งสำนักให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้คนนอกยังคงหวาดกลัวและยำเกรงแน่นอนว่าคงโชคดีมากหากได้ชายผู้เก่งกาจมาเป็นหัวหน้าหอนานาอสูรแต่ถึงไม่เป็นอย่างนั้นหอนานาอสูรก็ยังทำงานได้อย่างราบรื่นด้วยเหตุนี้ผู้ที่มีทักษะการฝึกอสูรเหนือชั้นอย่างเจิ้งหยางจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด
ถ้าเขาถ่ายทอดความรู้ของตัวเองให้คนอื่นๆได้ประสิทธิภาพการต่อสู้โดยรวมของทั้งหอนานาอสูรจะต้องก้าวหน้าขึ้นอีกมากส่วนจางเซียนเมื่อเห็นความจริงใจในสีหน้าของหัวหน้าฉิงก็รู้ทันทีว่าไม่ได้ถูกแกล้งจะว่าไปการกลั่นแกล้งเขาก็ไม่ช่วยให้ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาจางเซียนไม่รีบร้อนให้คำตอบเขาใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วนอยู่ครู่หนึ่งก่อนในที่สุดจะตอบว่ามีเรื่องเร่งด่วนบางอย่างที่ข้าต้องรีบจัดการข้าต้องมุ่งหน้าไปยังทะเลพลัดดาวให้เร็วที่สุดเกรงว่าจะไม่อาจอยู่ที่นี่ได้นานนักอีกอย่างข้าก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในหอนานาอสูรเขาเคยรับตำแหน่งผู้นำมาหลายตำแหน่งแล้วอย่างอาจารย์ใหญ่ของสถาบันปรมาจารย์หงหยวนและหัวหน้าตระกูลจางแต่ก็แทบไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารงานเลยจะมีผู้คนมากมายคอยจัดการเรื่องเหล่านั้นแทนเขาเสมอเวลาส่วนใหญ่ของจางเซียนจึงทุ่มเทให้กับการฝึกฝนวรยุทธ์พูดตามตรงจางเซียนยังไม่แน่ใจว่าเขาจะรับมือกับปัญหาที่มาพร้อมกับการรับตำแหน่งหัวหน้าหอนานาอสูรได้หรือไม่หัวหน้าฉิงตอบอันที่จริงข้าเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องการบริหารหอนานาอสูรเหมือนกันตำแหน่งหัวหน้าหอนานาอสูรเป็นตำแหน่งเชิงสัญลักษณ์การปรากฏตัวของเจ้าจะทำให้บรรดาศิษย์สายตรงเกิดความมั่นใจเมื่อยามมีอันตรายทำให้พวกเขาต่อสู้ได้อย่างอาจหาญโดยปราศจากความหวาดกลัวในเวลาเดียวกันผู้นำที่ทรงพลังจะทำให้พวกเรามีอำนาจต่อรองในการเจรจาต่างๆส่วนกิจธุระเบ็ดเตล็ดอื่นๆนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลเลยเรามีเหล่าผู้อาวุโสคอยรับมืออยู่แล้วจางเซียนพยักหน้าช้าๆเมื่อเห็นว่าปฏิกิริยาตอบรับที่ได้เป็นไปในทางบวกหัวหน้าฉิงรุกอีกอย่างถ้าเจ้าอยากเดินทางไปทะเลพลัดดาวเจ้าก็ควรจะมีสถานภาพของหัวหน้าหอนานาอสูรติดตัวไว้คำพูดนี้ทำให้จางเซียนครุ่นคิดทะเลพลัดดาวคือสถานที่ที่ตำหนักคว้าดาวตั้งอยู่มันมีเกาะแก่งมากมายนับไม่ถ้วนที่อาศัยอยู่บนเกาะเหล่านั้นคือประชากรท้องถิ่นของทวีปที่ถูกลืมพวกเขาเป็นคนกลุ่มพิเศษมีแนวโน้มที่จะเป็นปฏิปักษ์กับคนนอกบางครั้งชาวเกาะเหล่านั้นก็ทำร้ายผู้มาเยือนจนตายแม้กระทั่งนักรบอมตะขั้นสูงก็เคยตกเป็นเหยื่อหัวหน้าฉิงอธิบายถ้าเจ้ามีสถานภาพของหัวหน้าหอนานาอสูรแล้วก็คำพูดขอเจ้าจะมีน้ำหนักมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดก็จะไม่มีใครกล้าแตะต้องเจ้าจะจัดการธุระต่างๆได้ง่ายกว่าเดิมมากเป็นธรรมดาที่คงไม่มีใครโง่เง่าพอจะทำร้ายหัวหน้าหอนานาอสูรเพราะนั่นไม่ต่างอะไรกับการประกาศสงครามจางเซียนพยักหน้ารับระหว่างการเดินทางมาที่นี่จางเซียนได้สอบถามรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับทะเลพลัดดาวจากผู้อาวุโสเลี้ยวแล้วซึ่งก็เหมือนกันเป๊ะกับสิ่งที่หัวหน้าฉิงพูดอยู่ในเวลานี้ร่ำลือกันว่าประชากรท้องถิ่นบางส่วนฝึกฝนศิลปะของการสังหารนิสัยและอารมณ์ของพวกเขาจึงออกจะไม่ดีนักหากจางเซียนไปที่นั่นในฐานะคนธรรมดาก็คงยากที่จะบรรลุเป้าหมายในการได้เข้าสู่หอสมุดของตำหนักคว้าดาวและค้นหาเงื่อนงำเกี่ยวกับหลัวลั่วชิงถ้าเจ้าเป็นหัวหน้าหอนานาอสูรเจ้าจะมีอำนาจสั่งการเหล่าสายสืบของเราที่ซ่อนตัวอยู่กลางทะเลพลัดดาวการได้ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็จะง่ายขึ้นหัวหน้าฉิงเสนอข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งจางเซียนตาโตถ้าอย่างนั้นข้าคิดว่าก็คงไม่เป็นไรหากข้าจะรับตำแหน่งคงยากเย็นไม่น้อยหากเขาจะสืบเสาะหาข้อมูลต่างๆที่ต้องการด้วยตัวเองแต่หากได้เป็นหัวหน้าหอนานาอสูรก็จะได้เข้าสู่เครือข่ายข้อมูลข่าวสารอันกว้างใหญ่ของที่นี่การรวบรวมข้อมูลต่างๆย่อมง่ายขึ้นมาก